สวัสดีค่ะนิวกินครับชาแนลพี่น้องมาค่ะกินตำมะฮุงน้ำกันพี่น้องทำได้ตำสัวนะคะพี่น้องค่ะตำสัวกุ้งสดนะคะใส่ปูดองพร้อมมันนี้มีผักกันจองมานำค่ะได้ผักกันจองมาเด็กๆลูกๆก็มาให้พี่น้องก็เลยได้กินเขาหาได้มาซ้ำอยู่นี่มันหายากน้องนะคะแซ่บกันเด้อค่ะกับผักสดผักกรอบผักโหระพาผักเขือพี่น้องค่ะอยากเซเมอร์นี่ล่ะบนเส้นก่อนปูหรอกุ้งพี่น้องกุ้งสดกรอบๆพวกเรานะคะบักแตงร้านปลูกเป็นหน่วยเอามาให้ยายเนาะโตแบบก็ดีกินนะพี่น้องเป็นกุ้งทะเลสดกรอบๆนะนี่เรา2 โตแล้วนี่มาเป็นสาวใส่เลยค่ะปูหน้า
กุ้งกรอบๆที่เรา2 ตัวจะพากันจองเนาะผักโหระพาเสียงคนดังมากพี่น้องข่าวกินอยู่หน้าบ้านขางคลองทุกคนมีดอกแค่ลวกหวานขออนุญาตครับน้องนี่เดี๋ยวจะกลับมากินใหม่นะครับแซ่บๆเพิ่งเอา